วัสดีครับวันนี้ฝนตกหนักมากอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดหน่อยนะครับผมยืนหน้ากระจกฝนตกหนักมากมาดูกันเร็วดูนี่ดูรถคันนู้นดิจะรอดไหมอ่ะกดไลค์ให้ถึง20ไลค์นะครับผมมาเป็นกำลังใจให้รถคันนี้กันจักรยานมาเหรออุ้ยรถบานเลยดูภาพไม่ค่อยชัดนะครับผมก็ขอโทษด้วยภาพไม่ค่อยชัดนี่น้องจันเจ้าสวัสดีกันสวัสดี อีกที สวัสดี อีกที สวัสดี ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์นะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์นะบ๊ายบาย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 